น้องคนนี้มั้งพี่ที่ชอบเอาแฟนมาด้วยใช่ไหมฮะที่เขาขับรถ10 ล้อเลยนะใช่ที่ของเขาเครื่อง50ใช่ไหมของเขาสูงนะใช่ของเขาสีครับบอลเครื่องเขามาบ่อยเพราะเขาอยู่เชียงรายเนี่ยอยู่อำเภออะไรไม่รู้ไปทำยังไงพี่ฮะพี่ไปทำยังไงเหยียบคันเดินลงมาโอ้ยยืมผมไหมผมเอามา3ไม่เป็นไรผมมี2,000เหรออันนี้คันชะโดไหมไม่เป็นไรผมมีไม่ได้พันนั้นยังซื้อมา5,000เนี่ยเพราะผมเอามาสำรอง1 คันชะโดนะเหยียบหาสงสารแล้วตัวจะกำลังจะจับคันขึ้นไงเหยียบมุกเค็มได้อยู่ที่เราเคยซื้อกันละมั้งทูฮัทนั่นแหละเนี่ยซื้อเอาพี่ผมว่าแล้วเมื่อกี้กับมาวางนี่เมื่อกี้ผมกะเดี๋ยวเหยียบคันแน่เลยถ้าวางเนี่ยเหยียบจริงๆผมพยายามเอาไว้ข้างเรือหมดเลยไม่ซ้ายก็ขวาไม่ปกติผมเอาข้างเรือเมื่อกี้มันวางตรงกลางอันเล็กแต่มันเค็มกับเจ๊นะที่เราซื้อนะไม่ผมซื้อร้านนะพี่เดี๋ยวเค็มกับบริษัทมาเลยพี่เดี๋ยวจะเอาเลยวางอย่างนี้ผมกะแล้วเดี๋ยวเหยียบแน่เลยปกติต้องวางท่านี้สะดุดขาเองอ่ะไม่สะดุดขาเองเหรอแล้วขาเองข้ามันไอ้เกงอ่ะมันเกงมันยาวอ่ะขึ้นหรอพี่ต้นเนี่ยแม่มันขึ้นอย่างเดียวมันขึ้นดีมากเลยแสดงว่ามันหิวพี่โมโหละอะไรกันนักหนาอะไรกันนักหนานี่พวกนี้คันแรกก็ชั่วโมงผมไม่คัน2ตอนนั้นก็หลับคันเอาฝาปิดเรือปิดเพื่อนนั่งเอามาวางผมก็ไม่ทันมองตอนมันวางเรากำลังปิดแม่ก็พอดีเลยพี่ยังดียังไม่หายทั้งคันเหมือนผมเดี๋ยวต้องรีบใช้พี่ทุกทีก็ไม่เคยวางท่านี้วางให้เป็นทุกทีก็วางไม่เคยวางท่านี้ด้วยวางแบบมาข้างหน้าทิศข้างเมื่อกี้ผมมาตรงกลางพอดีเดินลงไปสะดุดปลายรองเท้าอีกไม่เป็นไรเค็มได้อยู่พี่อย่างนี้ก็ได้ใช้คุ้มแล้วเฮ้ยหน้าเลยไม่ไปไหนปีนี้มันไม่หือไม่อือเลยขึ้นแล้ว
สูบนี่ก็เย้ายวนเป็นยังไงพี่น้อง อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวกระสูบก็โอ้ยั่วใจเดี๋ยวอืมเอาสิ เขาก็สูบนี่แหละเอาฟันมาวางดีนะไม่มีฟันดีนะพี่คันนี้คันนี้ผมเศร้าเลยซื้อ5,000 4,900เลยสดๆร้อนๆเลยคันนี้พุทคอนโทรลผมใช้ไม่ได้ ชอบเสียอ่อนๆอ่ะ ไม่หมุน ร้อนแล้วมันแบบ ก็เลยลำบากที่เลยทีนี้ออกจากไอ้นี่ไม่ได้ นานแล้วมันกว่าจะขึ้นในห้องนั้นถ้ามันขึ้นอีกทีได้ตีตลอดอ่ะมันนานที่หายกว่าจะขึ้น4-5 นาทีเดี๋ยวต้องไปหาห้องใหม่พี่ต้นมันนานเกินอ่ะ ผมว่าตีกระสูบดีกว่า ตีกระสุนดีกว่าพี่เนี่ยขึ้นแล้วติดฝาใต้มันลงติดหญ้าแล้วต้องติดฝาผมกะว่ารอลุงให้ดีกว่ามันมีออกมาอีกช่องไงทุกคนก็ตายไม่ไหมเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวมันจะออกมาในฝาเนี่ยเลยมาลองนี่เผื่อมันจะมีช่อง ติดไหมตีไม่ได้ห้องนี้มันลงนานมันไม่ขึ้นบ่อยตีจังหวะไม่ได้จังหวะดีเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อน
สองตัวนี่บางทีไม้แรกสองไม้แรก ไม่เป็นไรที่เรามีเวลาอยู่ เดี๋ยวเราไปหาตีกระสวกห้วย ผมว่ามันอยู่ในป่านั่นแหละพาลูกเข้าไปหลบในป่าอืมผมเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อน เ